วัสดีกับก้อนหมุนไหว้ค่ะวันหมุนไหว้ค่ะการรถเที่ยวไก่งามัดตาไก่งาเพราะว่าพระพิรุณกำลังน่าจะชีวิตเคยกินมากหน่อยจะเหนื่อยกับว่าไม่เลยสิคุณที่เขาก็กินเขาเนี่ยอยากเนี่ยแล้วให้นี่แล้วไม่ได้แค่เหรอคือที่เกิดว่าเป็นตกว่ามาจริงๆจับไปไว้ก็จับไปไว้พอดีนะพระพิรุณมาแล้วสั่งได้แปลกจังขวดย้ายจังขวดจะเย็นเจ้าจะเกินในถอดฝนไอเฮ็ดก้นเลยถอดแยกจำหนึ่งครับเพื่อนเนี่ยโอ้ยเฮียแล้วจะเป็นแบบเฮียให้นะบุ้งไงบุ้งไงเฮียเป็นเหรอก่อนเงี้ยเนาะทอดก่อนตายเลยต้องกระโดดตักไปมันเดือดอุ่นเป็นยังกะนี่ก็ขวมอีกพระพิรุณจับขาให้เราเป็นใจลูกเคยนะคะลูกเคยยามไปทั้งเงินกันเด้อครับพระพิรุณที่พาอยู่กับทั้งเงินกันค่ะ
ภาษาไปต้องมองไม่ดูที่แหลกกี่ละไม่ได้เปิดแห้งกันดอกย่าอันนี้กลัวไปไว้หน้าบ้านแล้วจ้ะหน้าบ้านมีหลังคาหน้าบ้านมีมูกข้างนี้บ่มีมูกฮะเรียบร้อยจบภารกิจค่ะทั้งนี้กับคุ้มแล้วทั้งนี้กับคุ้มแล้วไปดูหน้าบ้านที่ขนไปไว้กันค่ะลุงว่าจะไปยังนี่ค่ะคนเอาไว้เรียบร้อยเลิศมากวันนี้แต่เหนื่อยสุดๆค่ะ